Standard นะครับที่ร้านก็มีอยู่นะครับเป็นตัวสีดำด้านดำเงานะครับแล้วก็เป็นตัวสีแดงนะครับที่ร้านยังเหลืออยู่นะครับราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 68,900 บาทนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวนะครับโอเคนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องจากกี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ